จะใช่แล้วแหละดู ดูเหมาะกับเป็นออฟฟิศของหนึ่งเลยใช่เอกาอาร์คิเทคนะครับครับผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนออฟฟิศสถาปนิกเลยอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นออฟฟิศแรกๆเลยนะแต่ว่าก็รู้มาว่าจริงๆเมื่อก่อนก็คืออยู่ที่นี่เป็นบ้านด้วยเจตนาตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นออฟฟิศนะอ๋อจริงๆอยากเป็นบ้านเป็นหลักเลยก็ซื้อมาเนี่ยก็ตั้งใจจะเป็นบ้านนะตอนนั้นมาถึงปุ๊บก็ชอบเลยที่นี่มันโมเดิร์นแล้วก็เรียบง่ายมากครับสิ่งที่เวิร์กที่สุดคือโลเคชั่นมันอยู่ตรงเนี้ยมันคือ3 กิโลเมตรถึงทองหล่อครับครับก็เป็นสายเที่ยวใกล้เมืองใกล้เมืองครับใกล้เมืองอะไรประมาณนั้นครับครับพอมันเทียบกับบ้านข้างๆเนี่ยโอเคมันแบบแตกต่างมากๆเลยอ่ะอย่างง่ายๆก็ได้อยู่ดีก็มีอยู่หลังนี้นี่แหละที่มีต้นขานางสูงๆขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วก็ฟาซาดอะไรเนี่ยประตูรั้วเองก็ตามที่มันไม่เหมือนเลยแล้วก็แค่มองตัวนี้ก็รู้แล้วว่าสเปซภายในนี้มันต้องถูกการปรับเปลี่ยนอะไรไปเยอะมากๆแล้วหรืออย่างด้านบนที่เห็นว่ามันเหมือนมีเป็นม่านเนาะม่านสีดำทำไมถึงออกมาไองานออกแบบภายนอก exterior มันถึงเป็นแบบนี้แล้วมันถ้าเล่าไปถึงแนวคิดหน่อยๆได้ไหมว่าเราตั้งใจจะทำอะไรกับทาวน์โฮมนี้ครับจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการออกแบบที่นี่ทาวน์โฮมนี้นะฮะก็คือเราจริงๆเราคิดจากข้างในเป็นหลักแต่ว่าข้างนอกเนี่ยสิ่งที่เราคิดก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้เรียบง่ายที่สุดเพื่อจะให้คนไปสนใจกับข้างในที่สุดเหมือนกับว่าถ้าเราจะไม่คิดพยายามทำอะไรให้มันโดดเด่นกว่าเนื้อหาที่สำคัญที่สุดของงานออกแบบซึ่งนั่นเป็นวิธีคิดเราใช้ในทุกๆงานมันเลยออกมากลายเป็นฟาซาดกลายเป็นผนังหินตรงนี้จริงๆมันคือส่วนหนึ่งของข้างในฮะแล้วมันก็บังเอิญมาข้างหน้าก็เลยกลายเป็นฟาซาดประตูนี้มันก็แค่รั้วแหละแต่พอดีว่าเราต้องการจะกรองแสงความ privacy มันก็เลยออกมาเป็นประตูแบบนี้ข้างบนเนี่ยครับก็คือว่ากฎของหมู่บ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่อยากให้เราไปดัดแปลงอาคารมากซึ่งเราก็เคารพนะฮะก็คือเราจะไม่เปลี่ยนรูปลักษณ์อาคารเลยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือเราเปลี่ยนด้วยการใช้มูลี่บังแดดครับแต่เราบังแดดช่องแสงที่เราจะใช้ครับแต่เราไปบังทั้งตัวผนังทึบทั้งหมดเลยด้วยรูปลักษณ์อาคารก็เลยเหมือนได้เปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนทาสีใหม่แต่ว่าที่แท้มันคือที่บังแดดแค่นั้นเลยหัวใจของงานอาจจะอยู่ที่ข้างในและข้างนอกก็ทำเท่าที่จำเป็นครับแต่ต้องออกมาดูสวยโอเคอะไรเงี้ยโอ้โหแม่แค่ด้านนอกก็รู้สึกแล้วว่าแบบได้เห็นถึงแนวคิดการออกแบบของบริษัทไปด้วยเลยครับโอเคครับเดี๋ยวให้หนึ่งพาเข้าไปดูภายในของเอกาอาร์คิเทคกันนะครับผมได้ครับครับโอเครั้วนี่เป็นเหล็กสนิมแบบนี้เลยใช่มันก็จะเชื่อมโยงวัสดุเดียวกันหมดด้านในนะครับแต่ว่าข้างนอกนี่คือเราปล่อยสนิมแบบดิบๆเลยใช่ครับแล้วก็เคลือบไว้ก็คือไม่มีบาดทะยงไม่มีบาดทะยักครับพอมาด้านในก็จะเห็นว่าเหมือนจะมีสนิมหน่อยๆน้อยๆนะใช่ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ค่อยๆเห็นการไล่เรียงของมันมาใช่จริงๆพื้นที่ตรงนี้มันคือพื้นที่ multi-purpose และก็จอดรถด้วยบ้านหลังนี้เดี๋ยวพี่ครับจะเห็นว่าเราพยายามใช้ฟังก์ชันทุกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ประโยชน์ได้มากกว่าหนึ่งมากเลยหนึ่งที่ต้องใช้ประโยชน์ได้สัก3ทุกอันเพราะว่าที่เราเล็กตรงนี้จอดรถเป็นพื้นที่ปาร์ตี้บาร์บีคิวเป็นทางเข้าตรงนี้มีประตูทางเข้าด้วยกรวดตรงนี้ก็เข้าได้แค่ตรงนี้นะหินกรวดตรงนี้ก็จะเลยเข้าไปถึงห้องนั่งเล่นข้างในโอเคครับเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้ตรงนี้มีโต๊ะเหมือนจะเป็นโต๊ะทำงานเลยนะเนี่ยใช่คือตรงเนี้ยมันคือที่ใต้ถุนบ้านมีแสงธรรมชาติมีต้นไม้แล้วก็โอเพนแอร์ครับแต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องประชุมเนี่ยเราก็จะเลือกปิดแบบนี้ได้ครับแล้วแสดงว่าปกติแล้วเราเปิดหรือเราปิดมันไปหรือก็แล้วปกติผมจะเปิดเลยครับถ้าเป็นบ้านภาคเหนือผมมาจากเชียงใหม่เนาะเขาจะเรียกว่าเติ่นนะครับคือระเบียงรับแขกระเบียงรับทุกอย่างมีม้านั่งมีร้านน้ำให้ทุกคนมานั่งพักสบายๆอยู่ใต้ต้นไม้อยู่กับแสงธรรมชาติได้ทั้งใช้ชีวิตได้ทั้งทำงานเราก็ไม่อยากอยู่ในทำงานในห้องที่มันเข้าไปในตึกก็ยังอยากมีสวนอยากมีแลนด์สเคปอยากมีต้นไม้อยากมีห้องประชุมด้วยอยากมีห้องประชุม อยากพาลูกค้ามานั่งประชุมกันอยากพาเพื่อนมาแฮงเอาท์อยากกินกาแฟเมื่อก่อนเราอยู่เชียงใหม่เรามี
ออฟฟิศแล้วก็มีทำร้านกาแฟเองอยู่ข้างหน้าเราอยากเอาชีวิตตอนนั้นกลับมาดีงั้นขอเริ่มจากว่าเอาเป็นง่ายๆให้คนเห็นภาพก่อนแล้วกันครับโครงสร้างเดิมถ้าเป็นทาวน์โฮมเดิมๆเนี่ยหนึ่งทำอะไรในแง่โครงสร้างบ้างก็บ้านทั้งหมดโครงสร้างเดิมข้อจำกัดของการทำทาวน์โฮมมีอยู่แล้วก็คือว่ามันเป็นบ้านที่โครงสร้างติดกับคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอะไรที่ยุ่งกับโครงสร้างไม่ได้ 100% อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้โจทย์ก็คือเราจะ utilize space ให้ได้มากที่สุดแล้วเราอยากได้ชีวิตของเราสมัยที่ตอนที่ใช้ชีวิตเติบโตมาที่เชียงใหม่เขาก็เราต้องการต้นไม้บ้างเราก็ลิสต์ออกมาต้นไม้น้ำเราต้องการความเชื่อมโยงของคนทำงานในออฟฟิศให้มันรู้สึกว่าอยู่ตรงไหนก็สามารถคุยกันได้หมดแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าอยู่บ้านเป็นชั้นลักษณะของทาวน์โฮมคือเราต้องอยู่เป็นชั้นสิ่งที่เราจะทำในบ้านหลังนี้คือมันจะไม่มีเส้นขอบเขตเชื่อมโยงด้วยอากาศแล้วก็เชื่อมโยงด้วยแสงธรรมชาติซึ่งเราก็คิดว่าเราจะทำ2สิ่งนั้นมาได้ยังไงก็เอาพื้นออกโครงสร้างเรายุ่งไม่ได้เราเลยไปยุ่งกับพื้นโครงสร้างคือเสากับคานใช่ไหมครับเราก็เอาพื้นบางส่วนออกเพื่อให้อากาศถ่ายเทให้ลมได้ผ่านให้เสียงได้ทะลุนะฮะผ่านอากาศไปให้เห็นเงาของคนที่อยู่ข้างบนเดินอยู่ข้างล่างครับแล้วก็เชื่อมโยงด้วยแสงก็คือไอ้ช่องอากาศนี้ก็จะทะลุไปถึงหลังคาให้แสงธรรมชาติมันลงมาถึงข้างล่างบ้านหน้ากว้าง5 เมตรเนี่ยสิ่งที่เรายอมเสียไปนะฮะกับพื้นที่ที่มันเล็กลงพอสมควรก็คือเราเสียช่องที่เรียกว่าช่องลมตรงเนี้ยที่ผมนั่งทั้งหมดเนี่ยตรงนี้ที่เป็นมานั่งยาวๆตรงนี้ที่เป็นมานั่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นช่องลมเราเรียกว่าวินทิวอะไรเงี้ยฮะเป็นท่อลมที่ระบายจากข้างหน้าไปถึงข้างหลังเลยแล้วก็เอาพื้นออกตั้งแต่ชั้น1เลยนะฮะจนถึงอากาศเลยทะลุไปหมดเลยเพราะฉะนั้นชั้น2จาก5 เมตรพื้นที่มีทั้งหมด5 เมตรก็จะเหลือ4 เมตรครึ่งเพื่อเป็นนี่แหละถ่ายเทอากาศตอนนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยน้องๆข้างบนก็จะได้ยินรู้เลยว่าคุยอะไรนินทาอะไรก็ไม่ได้ใช่แล้วถ้าเกิดน้องๆข้างบนนินทาหนึ่งที่นั่งอยู่นี้ก็ได้ยินตรงนี้คือพอเห็นช่องมือตรงนี้ซึ่งจริงๆคือยิงยาวขึ้นไปถึงชั้น3เลยใช่ครับโอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็คงต้องเข้าไปด้านในเพื่อที่จะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นแต่อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่เรารู้แล้วก็เห็นกันได้เลยคือมันไม่เหลือเขาเดิมเลยใช่แล้วก็มันมีเต็มไปด้วยการทดลองครับซึ่งไอ้คำว่าการทดลองเนี่ยที่เลือกใช้เพราะว่ามีโอกาสได้ไปดูคลิปของหนึ่งที่พูดถึงเนี่ยบ้านกับออฟฟิศหลังนี้ครับเราก็บอกเลยว่าเนี่ยอยากให้บ้านหลังนี้เป็นการทดลองใช่ไอ้คำว่าทดลองของหนึ่งคือทดลองอะไรแล้วทดลองยังไงบ้างนะทุกวันนี้เราจะเรียกว่าไลฟ์แลบทดลองชีวิตทดลองการใช้ชีวิตซึ่งชีวิตของหนึ่งเองหรือของน้องๆที่ออฟฟิศด้วยของมนุษย์ทุกคนที่มีโอกาสใช่ที่มีโอกาสได้ทดลองที่ผมตั้งคำถามมากกับวิชาชีพคือว่าเราใช้ชีวิตเดียวเราใช้ชีวิตเดียวเรารู้ชีวิตมากกว่านั้นก็คือพี่เราน้องเราแฟนเราพ่อแม่เราก็ 5-6 ชีวิตแต่เรากำลังออกแบบให้กับชีวิตอีกไม่รู้อ่ะคือพื้นฐานชีวิตเขาไม่รู้เลยเราคิดว่าเราน่าจะเข้าใจชีวิตของ behavior แต่ละคนมากกว่านั้นโอเคงั้นทีนี้อยากจะให้อธิบายคำว่าทดลองให้เห็นภาพมากขึ้นเอาจากสิ่งที่เราเห็นกับตาเป็นรูปธรรมเลยแล้วกันหนึ่งค่อยๆไล่แล้วกันเอาจากตรงบริเวณนี้ก่อนได้ที่เป็น meeting room หรือมุมทำงานของหนึ่งได้ก็เดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งก่อนว่าจริงๆอ่ะช่วงเวลาทำที่เนี่ยใช้เวลาสัก 4-5 ปีอ่ะกว่าจะเสร็จเพราะมันคือการทดลองทีนี้ผมสรุปว่าผมทดลองอยู่3ช่วงชีวิตหมายว่าที่เนี่ยมันเติบโตไปพร้อมกับชีวิตที่เรามีวุฒิภาวะมีอายุมากขึ้นช่วงที่1เนี่ยมันจะเป็นช่วงของทดลองการจัด planning คือตอนที่เราเด็กเราว่าโอเคพื้นที่เล็ก utilize space ยังไงที่บอกพี่แกไปช่วงที่2เป็นช่วงของทดลองวัสดุทดลองเทคนิคการก่อสร้างเรามาทดลองกับออฟฟิศกับบ้านเราเลยนะแล้วก็ช่วงที่3ถึงเป็นทดลองชีวิตคือพอเรามีอายุมากขึ้นเราสนใจอะไรที่มันลึกมากกว่านั้นขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าพอยต์มันคือทดลองชีวิตซึ่งทดลองชีวิตนี้มันอาจจะไม่ได้มาเห็นกับผ่านวัสดุหรือ texture หรืออะไรใดๆใช่ก็มาที่เรื่องที่2ก็คือเรื่องทดลองเรื่องวัสดุอันที่1เนี่ยก็เป็นคอนกรีตที่เราหล่อขึ้นมาเองครับมันเกิดจากข้อจำกัดของว่าอยู่บ้านทาวน์เฮาส์ผนังมันติดกับเพื่อนบ้านแล้วเราเองก็น่าจะกลายเป็นออฟฟิศแน่ๆเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งเสียงคนทำงานแล้วก็ทำงานดึกหน่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ทั้งเรื่องวิธีการไม่ให้กระทบเพื่อนบ้านมากที่สุดนั้นเป็นเรื่องแรกๆเลยนะครับถึงจะเห็นเราทำอะไรอย่างนี้เราก็คิดเรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกครับ
ก็ผนังถ้ามันเบิ้ลได้ก็จะดี เพราะฉะนั้นหมายว่าเราไม่ได้ยุ่งกับผนังเดิมเขาเลยเรามีคอนกรีตมาอีกชั้นหนึ่งแล้วหลังคอนกรีตเนี่ยก็มีแอร์แกปอีกหน่อยครับแล้วก็ผนังด้านเนี่ยก็จะมีวินทิวที่บอกก็คือทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ค่อยจะเจอผนังกระจกอีกทีนึงหมายความว่าเรื่องเสียงที่จะไปรบกวนเพื่อนบ้านเนี่ยผมว่าน่าจะไม่คือลดไปเยอะมากเราก็ถือว่าจัดการตรงนี้ให้เยอะเลยทีนี้เราก็เลยใช้แผ่นคอนกรีตที่ต้องมี น้ำหนักเบาเพื่อจะให้อยู่บนโครงสร้างอาคารเดิมได้ครับก็ข้างหลังเนี่ยจะกลวงหมดแล้วก็อีกเรื่องก็คือว่าเรื่องของการพยายามเอาลมเข้ามาในพื้นที่ภายในที่พื้นที่เล็กฮะทำให้ผนังมันเอียงขึ้นมาหน่อยฮะนิดนึงฮะมันจะทำให้ลมอ่ะมันหักเข้ามาพัดเข้ามาเข้าหาสเปซภายในได้เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นผนังที่มันมีเอียงนิดนึงครับฝั่งนี้5เซนฝั่งนี้7เซนแต่จริงๆก้อนของมันเนี่ยก็คือเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาใช่ไหมไม่ได้ว่าเป็นแต่คือเราแค่ว่าแทนที่วางแบบนี้เราวางยึกนิดนึงนี่หรอใช่ครับแล้วอย่างไอตัวตะแกรงเหล็กรูๆกลมๆเนี่ยที่มันไปเสียบอยู่ตามบล็อกของมันยังไงฮะอันนี้ก็มาจากเรื่องแรกช่วงแรกที่เรากำลังทดลองอยู่คือช่วงที่พยายาม utilize space ที่เล็กให้เป็นทุกๆอย่างก็คือวินทิวทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็นชั้นวางของไปด้วยครับแล้วก็เพื่อให้การวางของเนี่ยลมมันยังโฟลว์ทะลุหน้าไปหลังอยู่เนี่ยทั้งชั้นทั้งของเองก็จะถูกวางเป็นของที่โปร่งและชั้นก็เป็นชั้นที่โปร่งเพื่อให้แสงที่เราอุตส่าห์เจาะมาจากข้างบนเนี่ยทะลุลงมาถึงข้างล่างได้เพราะฉะนั้นเวลาเราวางชั้นแต่ละชั้นเพื่อจะวางของเนี่ยแสงจากข้างบนเนี่ยก็จะไม่ได้ถึงแนวคิดที่เราอยากได้ทั้งแสงทั้งลมและทั้งวางของอ่ะมันก็เลยได้มาทั้งหมดโอ้แค่นี้นี่ก็ยังแบบคุยกันยาวเลยเอาอีกหนึ่งคำถามที่อยากรู้ก็คือ meeting room กับพื้นที่ทำงานโต๊ะทำงานนี้คือทำงานตรงนี้จริงๆทั้งที่มันเป็นด้านหน้าเลยเนี่ยนะใช่คนผ่านไปผ่านมาน้องอยากจะออกไปตรงไหนก็ดีนะไอการประชุมจริงๆมันต้องอยู่ในที่ที่แบบบางทีลึกๆเลยนะใช่อันนี้นี่คือโอ้สวนเลยทำไมถึงแบบมาอยู่ข้างหน้าแล้วเราทำงานบริเวณตรงนี้เราโอเคไหมการได้งานสมาธิที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเวิร์กมากเลยนะคือเหมือนว่าเราอยากจะทำงานในที่ภายนอกอยู่แล้วมันกลายเป็นว่าเราได้คุยกับน้องมากขึ้นนะจริงๆแล้วครับทุกอย่างมันรีแลกซ์ไปหมดคือน้องมากินข้าวอยากมาคุยก็จะเดินเข้ามาคุยเลยเขาไม่มีอะไรทั้งนั้นไอ้ความรู้สึกแบบกลัวพี่หนึ่งจะวุ่นวายอยู่ก็ไม่มีแล้วเพราะว่าทุกวันนี้มันกลายเป็นพื้นที่ทุกอย่างทั้งหมดเลยแต่จริงๆแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่นี่คือห้องประชุมนะถ้าเมื่อไหร่มีประชุมขึ้นมาแกจะไม่เห็นโต๊ะนี้โต๊ะนี้จะเลื่อนไปนู่นโต๊ะประชุมจะมาอยู่ตรงนี้มีอีกหนึ่งโต๊ะเข้ามาแทนถ้าเป็นประชุมที่ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ผมก็จะขยับไปนั่งตรงนู้นไปนั่งในนี้หรืออาจจะขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ยโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้หนึ่งเปิดประตูโชว์ดีกว่าแล้วก็ชี้ให้ดูคร่าวๆว่าแปลงชั้นหนึ่งนี่มันมีส่วนไหนบ้างนะครับได้โอ้เปิดเข้ามาแล้วนอกจากพิเศษแล้วมันคือแบบมันคือคาดเดาอะไรไม่ได้เลยอะโต๊ะตัวนี้คือที่หนึ่งบอกว่ามันสามารถจะเลื่อนไปบริเวณมีตติ้งรูมข้างหน้าก็ได้ใช่ครับแต่หลักๆก็คือมันจะอยู่ตรงนี้แหละหลักๆก็อยู่ตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวเมื่อมันอยู่ตรงนี้มันจะทำหน้าที่เป็นโต๊ะกินข้าวพนักงานลงมาก็คือกินข้าวกินโต๊ะยาวเมื่อมันอยู่ข้างหน้ามันจะกลายเป็นโต๊ะประชุมหรือโต๊ะทำงานผมคือบางครั้งก็อยากทำงานกว้างๆสเก็ตแบบผมก็จะขอยืมวันนี้ไปนะน้องก็จะเอาโต๊ะอีกตัวมากางโต๊ะกินข้าวไหนลองเลื่อนกันดูหน่อยนะถ้าเลื่อนมันก็เนี่ยตอนนี้มันเป็นโต๊ะที่ใช้เหล็กทั้งชิ้นทำนะครับนี่คือเป็นแผ่นเหล็กทั้งชิ้นแผ่นเหล็กไซส์ใหญ่พิเศษใช้แผ่นเหล็กทั้งหมดยื่นยาวนะฮะยื่นยาวมากเพื่อให้มันดูลอยแล้วตรงขาข้างล่างก็ใช้กระจกเงาคือเวลาเราดูจากเนี่ยก็จะแบบเหมือนเป็นแผ่นลอยอยู่เหมือนแผ่นลอยอยู่แล้วขาทั้งหมดเพื่อจะซ่อนล้อครับก็คือใช้แผ่นเหล็กอีกอันนึงแล้วก็ซ่อนล้ออยู่ข้างล่างแล้วก็มีปลั๊กไฟสามารถเสียบชาร์จบัตรทำคอมประชุมอะไรเงี้ยคือได้หมดโอเคก็เป็นอีกหนึ่งอ็อบเจกต์ที่มีความพิเศษแล้วก็สัจจวัสดุอีกใช่อันนี้เราไม่เอาสนิมละเพราะว่าเราอยากให้มันใช้งานได้เรียบง่ายก็คือเป็นเหล็กปกติเลยแล้วเราก็เคลือบขัดแล้วก็เคลือบอันนี้ก็มีลบขอบอะไรนิดนึงมีลบขอบเรียบร้อยฮะก็คือไม่ให้มันปลอดภัยแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็สตูดิโอก็คือขึ้นไปชั้น2ใช่มีห้องน้ำใช่ไหมครับห้องน้ำอยู่ในนี้ครับอันนี้ตู้แล้วข้างหลังเป็นครัว
โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมุมสวน ใช่ หลังบ้านนะครับ แล้วก็อันนี้คือผนังที่บอกว่าวินทิวทั้งหมด เป็นทิว ใช่ เดี๋ยวนะเครื่องชงกาแฟนี่คือก็คือเปิดแล้วก็ชงกันได้จริง ใช่ใช่ใช่ ๆชงตรงนี้เลยใช่ไหม ใช่ข้างบนก็เป็นบาร์น้องมาถึงตรงเนี้ยก็จะใช้ โอ้นี่อันนี้บานใหญ่มากขนาด อัน นี้ นี้เป็นบาร์อันนี้คือวินทิวที่บอกก็คาเฟ่ตรงนี้เขาชงเสร็จทำอะไรของเขาตรงนี้เสร็จ ก็จะมานั่งชิล ครับ แต่ดูแล้วก็ยังรู้สึกทึ่งกับไอเดียวินทิวที่เป็นช่องลมอยู่เลยนะคือ ครับ เผื่อใครยังเห็นภาพไม่ชัดก็คือ50 เซนอย่างที่หนึ่งบอกเนี่ยตั้งแต่หน้าบ้านเลย มันจะมีบานประตูที่เปิดได้ แล้วก็ยาวไล่มาตั้งแต่มานั่งนะครับ ครับ ยาวมาจนถึงตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองเผินๆมันเหมือนเป็นตู้โชว์เป็นวางของโชว์ต่างๆ แต่จริงๆแล้วมันต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ไอตัวแผ่นเหล็กตรงนี้ก็ยังคงทำหน้าที่ในการวางได้ แล้วก็ออกไปด้านหลังบ้านเลย มีแสงเข้าเนี่ยแสงข้างบนก็ทะลุลงมา แล้วตรงนี้ก็คือมองขึ้นไปก็ยังคงเห็นว่า ใช่ มันก็เชื่อมทั้งสองทั้งสามทีนี้อย่างหนึ่งที่มันยังคงเชื่อมโยงมานอกจากตัววินทิวก็คือไอลักษณะของพื้นน่ะที่เราเห็นว่ามันโค้งมาใช่ไหมทีนี้ตอนแรกนี่มันเป็นจัตุรัสเล็กๆมาตรงนี้มันก็จะเริ่มมีเป็นแบบเลือกเป็นแบบแผ่นใหญ่ขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้ ครับ แล้วมันก็กลับไปพอจนถึงหลังบ้านเนี่ยเฮ้ยมันโค้งขึ้นมาอีก ครับ แสดงว่าเราตั้งใจทำให้เหมือนมันโค้งยาว ใช่ อย่างนี้เลย คือที่เล่าให้ฟังเราพยายามจะทำลายเส้นแบ่งการจำกัดความว่ามันคือห้องกับห้อง แต่มันคือพื้นที่ที่ไม่ใช่ห้อง ข้างนอกเนี่ยเราอยากให้รู้สึกไปข้างนอก ครับ เราเลยเลือกใช้หินชิ้นเล็ก10 คูณ 10แล้วก็เท้าที่สัมผัสจะเป็นเหมือนมีความขรุขระหน่อยมี texture หน่อย คนจะรับรู้ได้เลยว่านั่นคือข้างนอกเนี่ยแต่เวลาเขาเข้ามาถึงพื้นที่ข้างในที่มันกลายเป็นห้องอ่ะเราอยากให้เขารับรู้ได้โดยที่ไม่ต้องมาเปิดประตูอะว่าไอเนี่ยมันคือห้องนั่งเล่นหรืออะไรมันคือพื้นที่ภายใน พื้นที่แล้วนะ พื้นที่ภายในพี่แก้วอาจจะเริ่มอยากถอดรองเท้าด้วยตัวเอง เพราะว่ามันในบ้านแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเรียบแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นวัสดุที่มันเรียบ ครับ แล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องเป็นแผ่นใหญ่ขึ้นตอนแรกเป็นหินแล้วก็ค่อยๆสลับเป็นกระเบื้อง เราเริ่มจาก10 เซนมา10 คูณ 20 20 คูณ 20แล้วก็30 คูณ 30 โอ้โห พื้นที่ที่เรียบอ่ะคือพื้นที่ที่จะแสดงฟังก์ชันว่ามันคือพื้นที่ภายใน แล้วเมื่อไหร่มันกำลังจะออกไปข้างนอกอีก มันก็จะเริ่มกลายเป็นหินที่มี texture อีกทีนึงแล้วก็กลายเป็นผนังผนังนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของ landscape แล้วก็ด้านหน้าก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราเรียกว่าฟาซาดคือการสร้างรูปลักษณ์หน้าบ้านครับตอนนี้ก็มาอยู่ส่วนของมุมนั่งเล่นนะฮะเรียกว่านั่งเล่นได้ มันต้องมีสัก2 อย่าง ต้องมีอย่างเดียวแน่นอนมีการซ้อนทับกันนะ ที่นี่จริงๆแล้วเป็นที่รับแขกด้วยแล้วก็ลูกค้าด้วย ลูกค้าก็มานั่งคุยงานตรงนี้ด้วยใช่แต่นี่มันจะดูคุยกันง่ายๆหน่อยบางทีมากับพี่น้องมากับพ่อแม่เราก็ชวนมาเนี่ยมันสบายขึ้น แล้วก็เราก็อยากสร้างพื้นที่สถานการณ์ให้พวกเราคนทำงานพวกเราเนี่ยมีพื้นที่รีแลกซ์พื้นที่ผ่อนคลายที่เนี่ยมันก็กลายเป็นที่นั่งดูหนังดูทีวี รวมไปถึงที่เห็นตรงนี้ก็คือก็เป็นโนแล้วก็ตรงนี้ก็กีตาร์แล้วก็จะเปิดพลิกประตูตัวเนี้ยครับกลายเป็นเชื่อมต่อไปข้างหน้าก็มีย่างบาร์บีคิวเปิดประตูด้านข้างออกไอ้ตรงห้องประชุมตะกี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่ทั้งหมดทั้งมวลของใต้ถุนก็จะเชื่อมกันหมดเลยเชื่อมกันหมดเลยแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าพลิกประตูตรงนี้หมายถึงพลิกยังไงฮะเราใช้ระบบเฟืองฮะเป็นระบบเฟืองเป็นเหมือนหมุนเหมือนพวงมาลัยเลยฮะแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันจะพลิกจากที่ตั้งอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กลายเป็นโต๊ะจากประตูจะกลายเป็นโต๊ะแล้วโต๊ะตัวเนี้ยก็จะเชื่อมโยงนะฮะทำลายขอบเขตที่ผมบอกตั้งแต่แรกก็จะนอกจากทำลายมันก็จะกลายเป็นทริคอีกอันในการเชื่อมโยงพื้นที่ข้างนอกเข้ากับข้างในเมื่อมันพลิกมาข้างในเนี่ยมันจะกลายเป็นไซด์เทเบิลคือโต๊ะขนาดเนี้ยที่พอดีกับร้านนั่งโซฟาใช่แต่ระดับเดียวกันนี่นะถ้ามันปีข้างนอกนะมันจะพอดีกับโต๊ะที่ไว้กินข้าวอะ
พอเปลี่ยนระดับโต๊ะก็เปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ ใช่ เจ๋งดีซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้คือการพลิกของมันก็คือระบบเฟืองตรงนี้แล้วก็มาหมุนตรงนี้เอา ใช่ครับ โอ้โหนี่มีกลไกอยู่ในบ้านนี้ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอผ่านมาสักพักนี้เหมือนลืมไปแล้วว่านี่เราอยู่ในทาวน์โฮมนะใช่แต่พอมาข้างบนก็นึกกลับได้ที่หนึ่งบอกว่ามีการเจาะจนไปเห็นชั้น2ตรงนี้เป็นชั้นวางหนังสือโมเดลอะไรบ้างแล้วก็พอจะเห็นนะว่าน้องทำงานอะไรก็คือตรงนี้ใช่ไหมที่เรามีการเจาะขึ้นไปใช่ตรงนี้เป็นช่วงที่อาคารเดิมเขาออกแบบให้เป็นเสาเป็นคานคู่อะพอดีตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นห้องน้ำครับตรงเนี้ยพอดีเขาออกแบบให้เป็นคานคู่ซึ่งช่องเนี่ยเป็นช่องเดียวที่ผมจะสามารถเจาะได้โดยที่ว่าไม่ทำให้สเปซข้างบนมันเสียเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้โครงสร้างมันเสียหายมันเหมือนเป็นเรื่องคอนเซ็ปต์มากๆนะฮะแต่มันช่วยได้จริงๆเพราะว่าสมมุติเราพิมพ์ไลน์โทรศัพท์หามันก็คนละอย่างครับแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันแค่ทักขึ้นมาปุ๊บไอ้นี่ลงมาก็ลงมาได้เลยมันเหมือนพี่เขาอยู่ตรงนี้แล้วอะถ้าแบบแค่ไลน์มันแบบอะไรก็ได้แต่อันนี้ตรงนี้เห็นแล้วนี่ลงมาเลยโอเคอีกจุดหนึ่งก็คือส่วนของผนังอย่างที่บอกก็คือมันเชื่อมต่อมาจากด้านหน้านะมาจากประตูรั้วเลยครับใช่จากประตูรั้วแล้วก็ผนังตรงที่เราเห็นมีที่ชาร์จ EV อะไรอย่างนี้นะเข้ามาจนถึงข้างในนี้ใช่ซึ่งจริงๆพอเราพูดแบบนี้ก็ต้องบอกว่าไม่อยากใช้คำว่าในนอกแล้วนะมันเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะใช่ครับแต่ว่าดีเทลที่เห็นก็คือสนิมมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะใช่ครับใช่แล้วพอไปถึงตรงฝั่งที่เป็นทางขึ้นชั้น2อย่างที่เราเห็นนะครับอันนั้นคือไม่แน่ใจมันดำเลยป่ะมันดำไปเลยดำเลยดำก็คือไม่มีสนิมก็คือเหล็กธรรมชาติสีเหล็กคือสีดำมาก่อนแล้วเมื่อไหร่มันเกิดออกซิเดชันก็คือเป็นสนิมก็เลยจะเป็นสีน้ำตาลแดงๆส้มๆอย่างเงี้ยก็ผนังเนี่ยเราต้องการจะเรา appreciate กับความเปลี่ยนแปลงเราชอบที่จะเห็นมันเปลี่ยนแปลงไปไม้ที่มันค่อยๆซีดลงที่มันเก่าขึ้นสีมันจางลงเหล็กที่มันค่อยๆเปลี่ยนสีไปตามสภาพอากาศเราก็เลยอยากจะให้การที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศเนี่ยเป็นตัวกำหนดพื้นที่ใช้สอยในนอกด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์คือในเมื่อเรารู้ว่าเมื่อเหล็กถูกฝนถูกน้ำมันจะเป็นสนิมนะฮะมันก็คือเป็นตัวกำหนดว่าเนี่ยคือผนังเหล็กที่มันอยู่ภายนอกแล้วเมื่อไหร่มันไม่เป็นสนิมก็คือมันคือภายในละคล้ายๆกับวิธีคิดของกระเบื้องตะเกียบเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกใช้วัสดุเดียวกันหมดนะฮะจากข้างในถึงข้างนอกก็เป็นอีกทริคหนึ่งที่ทำให้บ้านเล็กๆมันดูยาวแล้วก็ใหญ่ขึ้นเมื่อเราอยู่ในเดินผ่านในสิ่งเดียวกันมันจะดูยาวไปจากที่บ้านจริงๆนะฮะน่าจะแค่10 เมตร3 ช่วงเสาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไปรวมรั้วไปรวมที่จอดรถไปรวมหลังบ้านเนี่ยมันก็กลายเป็นความยาวทั้งหมด12 เมตรหรือว่า14 เมตรอะไรอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องทางจิตวิทยาหรือความรู้สึกซึ่งไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าก็คือพอทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอย่างที่หนึ่งบอกผนังตรงนี้พื้นวินทิวพอเชื่อมโยงกันหมดทำให้รู้สึกว่าบ้านมันก็กว้างเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะใช่แล้วก็ที่บอกว่ามันไม่มีเส้นแบ่งอะไรอย่างนี้เลยใช่ครับความรู้สึกที่ทำให้กว้างขึ้นก็ยังมีเรื่องของการที่เราเลือกใช้เหล็กที่บอกแต่เป็นเหล็กรูเลยมันก็ทำให้ความรู้สึกว่ามันผนังเนี่ยมันไม่ใช่ผนังทึบตันมันเป็นผนังที่มีอะไรอยู่ข้างหลังอีกซึ่งมนุษย์เวลาเจอผนังทึบตันใช่ไหมก็จะรู้สึกว่ามันหมดละคือเราอะหยุดอยู่แค่ตรงเนี้ยที่4 เมตรก็คือ4 เมตรแต่พอมันใช้เนี่ยจริงๆแล้วผมกินเข้ามาแค่3 เซนนะ3 เซน 4 เซนระยะระหว่างเหล็กรู3 เซน 4 เซนแต่พอโดนแสงปุ๊บเนี่ยมีเงาเข้าไปข้างหลังเนี่ยมันรู้สึกลึกไปอีกข้างหลังนี่มีระยะไปอีกความรู้สึก perception ของมนุษย์ที่อยู่ในเนี่ยก็รู้สึกว่ามันกว้างขึ้นรู้สึกว่ามันลมรู้สึกอะฮะว่ามันโฟล์ขึ้นอะไรอย่างอันเนี้ยเป็นมือจับนิดนึงขึ้นมาเป็นตู้ซึ่งจริงตู้มันลึกมากนะตู้มันก็4 เซนแล้วก็เนี่ยก็จริงๆก็เราก็รู้สึกว่านึกว่าเป็นตู้ลึกเลยนะใช่ก็จะแขวนการหลอกอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะผมก็จะแขวนพวกกุญแจอะไรเงี้ยครับอีกจุดหนึ่งจริงๆอันนี้บ้านนี้ถือว่าดีเทลเยอะมากแต่เราดูไปแล้วก็สนุกนะประตูเนี่ยบานใหญ่ๆตั้งแต่เมื่อกี้ตอนที่เปิดเข้าเนี่ยเห็นมันมีเหมือนคว้านนิดนึงให้ผลักอะไรอย่างนี้นะใช่พออีกฝั่งนึงมือจับเป็นเหล็กแล้วแบบเหมือนเหล็กบิดเกลียวอย่างนี้เลยใช่ถ้าลองดูดีเทลตัวนี้ครับประตูเนี่ยดูเผินๆมันเหมือนเป็นประตูไม้ครับแต่จะเห็นร่องของไม้ฮะมันไม่ใช่เป็นร่องโล่งๆนะมันเป็นร่องที่เป็นแผ่นเหล็ก
ซึ่งแผ่นเหล็กจริงๆปกติเขาไม่ได้ทำมันไม่ต้องมีแผ่นเหล็กตรงกลางแต่ว่ามันมาจากว่าเราพยายามออกแบบวิธีติดตั้งประตูเนี่ยด้วยการใช้แผ่นเหล็กทั้งหมดเป็นลูกกากบาทนะครับครับแล้วตัวแผ่นเหล็กเนี่ยถ้ามองเข้าไปมันเลยจะเห็นว่าโครงสร้างมันพิเศษเป็นแผ่นเหล็กแต่ละชั้นแล้วไม้ก็เข้าไปเสียบประกบทีนี้มือจับตัวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างแผ่นเหล็กนั้นแหละที่แทรกตัวออกมาแล้วก็บิดเนี่ยเพื่อให้มือมันจับง่ายครับคือแผ่นเหล็กปกติมันแผ่นเหล็กนอนใช่ไหมครับแต่ behavior ของมนุษย์เนี่ยเขาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องบิดมาเพื่อรับมือรองรับมือด้านหนึ่งด้านในเนี่ยเป็นด้านที่เราอยากให้เขาดึงแต่จริงๆแล้วประตูบานนี้มันเปิดได้2ด้านเนี่ยคือจะผลักก็ได้จะดึงก็ได้ครับวิธีออกแบบทั่วๆไปก็คือมีป้ายมี signage เขียนว่าดึง push pull ดึงผลักนะฮะแต่ว่าเราเชื่อว่ามนุษย์กับบ้านของเราเองเราไม่ใช่ออกแบบอาคารสาธารณะแล้วกันคือ behavior มนุษย์เขารับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณหลายๆครั้งอยู่แล้วแต่อดีตการเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องดึงทีนี้พอไปอีกฝั่งนึงเนี่ยเราก็ใช้วิธีคว้านผนังไม้เนี่ยไปนิดนึงฮะแล้วก็ให้มนุษย์รู้สึกว่ามันเอาไว้ให้มือเข้าไปผลักแล้วก็ตรงที่พอดีกับมือจับมันไม่มีมือจับตรงที่พอดีกับมือจับ perception ของคนมือจับคืออยู่ประมาณนี้มันไม่มีมันจะกลายเป็นที่ผลักแทนแต่ตรงที่มันเหมือนจะเป็นมือจับมันจะไปอยู่ต่ำกว่าจริงซึ่งพอต่ำกว่าจริงเนี่ยมันหมายความว่ามนุษย์เวลาดึงเขาจะดึงแบบต้องอย่างนี้ดึงซึ่งมันจะต่ำหน่อยดึงสูงๆอย่างนี้ใช่เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดจากการใช้งาน behavior หมดแล้วก็เป็นความงามที่เกิดจากโครงสร้างข้างในออกมาข้างนอกโอ้โหจริงๆมันลึกซึ้งมากนะแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าแค่การออกแบบมือจับมันก็เป็นการทำให้คนรู้เลยว่าพฤติกรรมที่ฉันจะต้องทำกับสิ่งนั้นคืออะไรโดยที่ไม่ต้องบอกเลยไม่ต้องมีป้ายเขียนเลยด้วยซ้ำอีกจุดหนึ่งครับก็คือผนังตรงนี้เนี่ยเป็นไม้เผาครับเราก็อยากจะรู้ว่าใช้จริงๆเป็นยังไงมันจะเป็นไม้ญี่ปุ่นแล้วไปเผาที่เป็นสีเข้มเนี่ยอย่างเงี้ยเราชอบความเปลี่ยนแปลงของวัสดุที่เปลี่ยนแปลงด้วยระบบธรรมชาติไม่ใช่ที่นี่ไม่มีทาสีนะ ที่นี่ไม่มีฟินิชชิ่งไหนที่เอาสีไปทาเลยครับอันนี้สีก็เกิดจากสีของการไปเผาสีของควันเหมือนถ่านทีนี้ซัพพลายเออร์ก็จะบอกว่าใช้ภายในไม่ได้ซึ่งเหตุผลก็เพราะว่าภายในมันใกล้คนแล้วมันดำไงซึ่งเราก็เอามาใช้ไงเพราะอันนี้มันเราทดลองไงครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละน้องใครไปพิงนี่ก็จะดำนิดหน่อยแล้วก็จะรู้แล้วว่าแล้วมันหาอะไรไปเคลือบไปฟิกมันไว้ได้ไหมเคลือบได้เลยผิวก็จะเป็นอีกแบบนึงนะผิวก็เป็นอีกแบบแต่มันก็มีเคลือบด้านแต่เรายังอีกสักพักเดี๋ยวเราจะเคลือบเพราะว่าเราอยากจะรู้ทั้งไม่เคลือบแล้วก็เคลือบประเด็นที่เรายังไม่เคลือบเพราะว่าจริงๆแล้วลักษณะความงามของมันสำหรับเราที่เราชอบนะคือเวลาที่ไอ้เกล็ดดำมันหลุดเราจะเริ่มไปเห็นเนื้อไม้สีน้ำตาลใหม่ซึ่งเรารอวันนั้นอยู่ว่าเมื่อไหร่บางส่วนมันจะกลายเป็นหลุดไปแล้วบางส่วนมันจะเหลือไว้ซึ่งก็เกิด texture อีกแบบใช่แต่ที่เราเคยเห็นมาก็คือมันใช้ภายนอกแล้วก็ข้อมูลเขาจะบอกว่าแบบทนไม้ทนแมลงแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศอะไรใช่แต่นี่พอใช้ภายในก็อาจจะยังไม่รู้ชัดเจนเราไม่ได้ทดลองเรื่องนั้นเราทดลองเรื่องความรู้สึกเรื่องของจริงๆมีอีกอย่างนึงคือเรามาใช้แนวนอนอันนี้เป็นเอฟเฟกต์นิดนึงคือไม้มันไม่ได้เรียบกริปเขาก็เลยต้องใช้แนวตั้งกันนะเวลามันเข้ามุมเวลาเข้ามุมมันจะมองไม่ออกแต่เรามาใช้แนวนอนเนี่ยเพราะว่าเราจะอะไลน์เส้นทุกเส้นให้มันต่อกันนะพี่แก๊ปดูตรงประตูที่เราพูดถึงมันเชื่อมกันเลยนะจากประตูใช่เราใช้โมดูล่าเดียวกันเป๊ะทุกอย่างรวมไปถึงประตูบานนี้ที่จะกลายเป็นโต๊ะที่พลิกด้วยก็ยังต่อกันมาอย่างนี้เลยนะเรามองว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับมันคือเรื่องเดียวกันที่ทำให้มันรู้สึกได้ว่ามันกว้างขึ้นมันยาวขึ้นเราลงในรายละเอียดทั้งหมดฮะเห็นเลยนะว่าทุกอย่างมันถูกคิดมาจากจุดเดียวแล้วก็เชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆเลยมันไม่ได้แยกส่วนกันนะแบบตรงนี้ชิดจบแค่นี้แล้วอีกตรงนึงเราก็ไปขึ้นเรื่องใหม่อย่างนี้นะคือสุดยอดจริงๆครับโอเคครับก็นี่ก็เป็นส่วนชั้น1เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันได้แล้วกันนะครับได้โอเคครับไปตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนชั้น2แล้วนะครับใช่ครับก็นอกเหนือจากน้องๆ
ที่ดูเคร่งเครียดกันไม่รู้งานหนักเกินไปหรือเปล่านะฮะ จุดสำคัญเลยก็คือตรงนี้แหละที่เรายืนกันที่หนึ่งบอกว่ามุมนี้เป็นมุมมองที่พอขึ้นมาแล้วมันจะเห็นเลยต้นขานางใช่ตอนแรกเราจะเห็นแค่ลำต้นถ้าเราอยู่ข้างล่างครับตรงนี้ก็จะมีแค่พวกคนที่อยู่ชั้นนี้แหละที่ได้เห็นรูปทรงของมันเห็นใบไม้ที่มันค่อยๆเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเฟรมตัวเนี้ยที่ทำให้มันสำคัญขึ้นครับอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ด้านข้างตรงนี้ชั้นวางที่มันก็ไล่ขึ้นมานะจากชั้น1ชั้น2ชั้น3ก็เหมือนกันใช่จริงๆมันขึ้นไปถึงข้างบนเลยแหละใช่ตรงนี้ก็ยังคงเป็นแบบวินทิวบ์อยู่เช่นเดียวกันใช่นอกเหนือจากชั้น2และชั้น3นี่มีอะไรอีกบ้างไหมฮะเป็นห้องทำงานก็เป็นห้องทำงานอีกก็เหมือนกันนี่แหละเป็นห้องทำงานอีกอยู่กันอีกสัก 4-5 คนแล้วก็จะมีช่องที่นำแสงเข้ามาแสงธรรมชาติลงมาถึงข้างล่างจะเป็นคำตอบว่าทำไมเราอยู่ข้างล่างแล้วเราถึงได้เห็นแสงจากธรรมชาติลงมาก็คือเคล็ดลับก็อยู่ข้างบนจริงๆเราเจาะหลังคาแล้วก็นำแสงเข้ามาสะท้อนเข้ามาแล้วก็ให้มันไล่ผนังนี้ทั้งหมดเพื่อให้ลงไปถึงข้างล่างได้มากที่สุดครับครับวันนี้ได้คุยกันหนึ่งยาวๆเลยก็สนุกมากเลยทิ้งท้ายถามหนึ่งแล้วกันว่าเวลาไปออกแบบบ้านทั่วๆไปอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนได้รู้ด้วยว่าถ้าเกิดเขาจะมีบ้านหนึ่งหลังหรือเขาอยากจะรีโนเวทบ้านอะไรก็ตามแต่เนี่ยในมุมมองของหนึ่งนิยามคำว่าบ้านสิ่งที่มันควรจะมีภายในบ้านของหนึ่งเป็นยังไงบ้างเราเชื่อว่าน่าจะแตกต่างจากคนอื่นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะบอกลูกค้าเสมอว่ามันคือการออกแบบชีวิตมากกว่าคือทุกวันเนี่ยหลายครั้งมันจะเป็นการแค่การจัดวางผังพื้นแต่ไม่ได้คิดไปถึงว่าผังพื้นพวกนั้นส่งผลไปถึงชีวิตยังไงประเภทอย่างนั้นซึ่งวันนี้เองเราเชื่อแบบนั้นประตูเราก็คือพยายามมองไปถึงมิติของการใช้สอยของความสัมพันธ์ของคนที่จะต้องไปใช้ตรงนี้ห้องแบบนี้จะส่งผลให้คนมีชีวิตแบบนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็วันนี้เองเนี่ยที่เราเชื่อแล้วเราก็ทำตลอดคือบ้านคือชีวิตสถาปัตยกรรมส่งผลให้ชีวิตเราจะดีขึ้นหรือแย่ลงได้อย่างแท้จริงครับแล้วเราก็พยายามออกแบบสิ่งนั้นนะครับให้ลูกค้าทุกคนครับก็เป็นบทสรุปที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็เห็นว่าความตั้งใจหรือว่าการใส่ใจรายละเอียดทุกๆอย่างจริงๆก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะกลับไปตอบมนุษย์หรือว่าชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ภายในงานสถาปัตยกรรมนะครับใช่ครับโอเคครับนี่ก็คือดีไซน์ฟัน EP นี้นะครับขอบคุณหนึ่งมากๆเลยนะครับเอกาอาร์คิเทคนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสอย่างที่บอกไปแน่นอนต้องได้ไปถ่ายผลงานของหนึ่งนะครับได้เลยครับก็ดีไซน์ฟัน EP นี้จบแล้วนะครับก็ EP หน้าจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาปิ้งย่างบุกกระทะอะไรกันข้างในมาเลยวันนี้ฟังหนึ่งเปียโนดีกว่าโชว์เปียโนนิดนึงอะไรอย่างนี้